สังเกตดูนะครับเวลาเครื่องหมุนจะมีเสียงดังนะครับนี่เป็นอาการของลูกปืนสึกนะครับอย่าปล่อยให้สึกจนหมุนไม่ได้นะครับหมุนไม่ได้สายพานจะขาดสายพานนี่หายากนะครับรุ่นนี้แต่ว่าบูทลูกปืนเนี่ยตลับลูกปืนเนี่ยหาไม่ยากนะไปร้านขายอะไหล่ยนต์ทั่วไปก็มีนะครับเสียงอย่างนี้นะครับได้ยินไหมครับเสียงของอาการของตลับลูกปืนเริ่มสึกนะครับถ้าเราไม่เปลี่ยนเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะยิ่งดังมากพอดังมากๆก็มีโอกาสที่จะเสียหายที่อื่นนะเฉพาะสายพานถ้าสายพานขาดก็เรื่องใหญ่นะครับหาซื้อยากนะครับนี่คือเสียงของเครื่องซักผ้าอิเล็กโทรลัก EW543F นะครับหลังจากที่ได้เปลี่ยนลูกปืนเรียบร้อยแล้วเครื่องซักผ้าเครื่องนี้อายุ23ปีแล้วนะครับทุก2ปีผมจะต้องเปลี่ยนลูกปืนมาโดยตลอดนะครับก็ค่าใช้จ่ายก็ประมาณ265 บาทนะครับผมเคยเรียกช่างมาเปลี่ยนครั้งแรกเนี่ยนะครับตอนที่ซื้อใหม่ๆเนี่ยตกอยู่ประมาณ 3,500 นะครับเปลี่ยนลูกปืนทั้งที่ลูกปืนราคาไม่ถึง300นะครับเราจะเริ่มต้นซ่อมด้วยการถอดสายน้ำเข้านะครับแล้วก็ท่อสายน้ำทิ้งนะครับหลังจากนั้นก็จะถอดสายดินนะครับแล้วก็ถอดน็อตต่างๆที่จะดึงฝาหลังออกนะครับฝาบนฝาหลังออกนะครับสำหรับฝาบนก็มีน็อต2ตัวนะครับแล้วก็น็อตฝาหลังเนี่ยก็จะมีทั้งหมด4ตัวนะครับถอดฝาบนไปก่อนนะครับหลังจากนั้นก็ถอดชุดควบคุมทางน้ำเข้าแล้วก็สายไฟฟ้านะครับถอดน็อตด้านข้างเพื่อถอดฝาหลังนะครับ2ตัวนะครับแล้วก็ด้านบนอีก2ตัวนะครับซึ่งด้านบนก็มีตัวล็อกโชคไว้ด้วยนะครับกันชกสปริงหลุดนะครับหลังจากถอดน็อตด้านบนเรียบร้อยแล้วก็ไปถอดยางที่ยึดระหว่างถังซักกับฝาหน้านะครับถอดสายรัดออกแล้วก็เก็บยางเข้าไปข้างในให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ถอดฝาหลังได้เลยนะครับหลังจากนั้นก็ถอดสายพานนะครับสายพานนี่23ปีเลยนะครับยังไม่เคยเปลี่ยนมีรอยแตกอยู่บ้างนะครับก็ราคาก็น่าจะอยู่ประมาณ 800-900 บาทนะครับสายพานแล้วก็ถอดเคาน์เตอร์เวทด้านหลังนะครับเคาน์เตอร์เวทตัวนี้หนักก็20กิโลกว่านะครับเวลายกต้องระวังหน่อยนะครับเดี๋ยวจะเจ็บหลังนะครับแล้วก็ต้องไม่แตกด้วยถ้าแตกไม่รู้จะหาซื้อได้ที่ไหนนะครับตกแตกแล้วเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับมีแหวนล็อกเรียบร้อยนะครับถอดออกมาวางไว้นะครับแล้วก็ถอดสายดินนะครับที่ต่อมาจากตัวถังนะครับอาจจะเป็นการไฟฟ้าช็อตนะครับแล้วก็ถอดสายทำความร้อนนะครับรุ่นนี้ทำน้ำร้อนได้ด้วยนะครับอุณหภูมิ90องศาสูงสุดนะครับก็ถอดสายออกให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นก็ถอดชุดสายไฟออกจากบล็อกนะครับเสร็จแล้วก็มาถอดมอเตอร์นะครับมอเตอร์จะมีน็อตอยู่2ตัวนะครับตัวนี้หนักนะครับต้องยกต้องระวังหลังนะครับก็น่าจะมีอยู่ที่ประมาณ10 กว่าโลนะครับมอเตอร์ตัวนี้หนักมากนะครับนี่เป็นท่อน้ำกับผงซักฟอกนะครับอยู่ด้านบนข
ขวามือนะครับ แล้วก็นี่ท่อควบคุมระดับน้ำนะครับ เป็นท่อความดันเพื่อควบคุมการซักเต็มถังแล้วก็ครึ่งถังนะครับ นี่เป็นท่อน้ำทิ้งนะครับจะเข้าไปสู่ปั๊มดูดน้ำทิ้งนะครับ แล้วก็นี่ทุ่งเบอร์สแตทนะครับควบคุมอุณหภูมินะครับว่าจะสักกี่องศานะครับนี่เป็นริมพลาสติกนะครับยึดโชคกับตัวถังนะครับ โชคมีทั้งหมด4ตัวนะครับเป็นโชคล่าง2ตัวนะครับซ้ายขวาแล้วก็โชคบนเป็นโชคสปริง2ตัวนะครับถอดออกแล้วก็ดึงออกยากหน่อยนะครับนี่ก็ด้านขวานะครับอีกตัวหนึ่งวิธีการถอดก็ตามที่เห็นนะครับโยกนิดนึงดึงออกได้เลยนะครับแล้วก็ถอดท่อน้ำยาปรับผ้านุ่มนะอยู่ด้านบนสุดของถังเลยนะครับเสร็จแล้วต้องใช้คนอย่างน้อย3คนเพื่อถอดโชคสปริงข้างบนนะครับเพราะว่าทางนี้หนักมากนะครับผมว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 4-50 โลนะครับหลังจากที่ถอดเคาน์เตอร์เวทแล้วนะครับถอดล้อจับสายพานที่ด้านหลังออกนะครับออกยากหน่อยนะครับเพราะมีคราบสนิมอยู่นะครับสนิมโลหะก็เลยต้องใช้โซแนกช่วยในการดึงออกนะครับแล้วก็ต้องใช้ไขควงนิดหน่อยนะครับว่าตอนที่เราใส่เนี่ยถ้ามันบินขึ้นมาก็ลำบากก็ต้องตะไบรอยบินออกก่อนนะครับเพื่อคราวหน้าจะได้สะดวกหน่อยนะครับก็มาตะไบตรงที่แกนถังด้วยนะครับอย่างนั้นก็ถอดน็อตของถังซักนะครับถังนอกนะครับก็มีน็อตอยู่เกือบ20ตัวนะครับถอดได้แล้วนะครับแต่ว่าลูกปืนนะฮะมี2ลูกนะครับอยู่ที่ตัวถังด้านนอกตัวหนึ่งแล้วก็ด้านในตัวหนึ่งด้านในลูกหนึ่งก็น่าจะเป็นสนิมนะครับด้านนอกถอดไม่ยากเท่าไหร่ด้านในเนี่ยถอดไม่ออกนะครับต้องเอาวงด้านนอกออกก่อนนะครับเอาลูกปลายออกแล้วก็ลองทุบแกนด้านในดูว่าออกได้ไหมไปดูว่าน่าจะเป็นสนิมนะครับน้ำมันรั่วนะครับลูกยางมันที่กันน้ำระหว่างลูกปืนกับถังนะครับน่าจะเสียแล้วนะครับนี่ครับถอดด้านนอกแล้วครับก็พยายามจะเอาออกนะครับไม่ออกครับแข็งมากน่าจะเป็นสนิมนะครับสนิมโลหะนะครับที่โซนไหนอีกทีนึงต้องไปเผาแล้วนะครับเผาให้เกิดความร้อนแล้วก็เดี๋ยวไปจุ่มน้ำให้แกนหดตัวนะครับโดยที่วงแหวนยังร้อนอยู่ก็น่าจะเอาออกได้นะครับนี่ครับก็จุ่มน้ำนะครับด้านในเย็นนะครับก็ออกแล้วนะครับมาติดที่ปลายนิดนึงก็อย่าเคาะโดยตรงนะเดี๋ยวจะบินนะครับต้องอะไรรองไว้แล้วก็เคาะตามนี้ตามที่เห็นเนี่ยนะครับบินแล้วก็ลำบากนะครับนี่ครับสภาพตลับลูกปืนด้านนอกและด้านในนะครับจากนั้นก็เอากระดาษทรายขัดสนิมของแกนถังซักนะครับได้ใส่สะดวกหน่อยนะครับตอนที่เคาะตลับลูกปืนออกแกนบินหมดแล้วนี่ตลับลูกปืนผมซื้อมา2ลูก185 บาทแล้วก็ยางกันน้ำซึมก็ลูกหนึ่ง80 บาทนะครับใส่ยางกันซึมน้ำไปก่อนนะครับไม่ให้น้ำซึมจากถังมาโดยตลับลูกปืนเดี๋ยวจะเป็นสนิมแบบเมื่อสักครู่อีกนะครับทุกครั้งที่เราเปลี่ยนแกนเราก็ต้องเปลี่ยนไอ้ยางกันซึมด้วยนะครับถ้าเราไม่เปลี่ยนเนี่ยปัญหาจะเกิดเวลาเราถอดนะครับตอนนี้ก็ผมกำลังจะใส่เลยนะครับเนี่ยเวลาเคาะใส่เข้าไปเนี่ยก็ต้องให้โดนวงนอกนะครับถ้าโดนวงในเดี๋ยวลูกปลายมันจะเสียนะครับใช้หัวประแจบล็อกที่มีขนาดเล็กกว่าวงแหวนกรอบนอกของตลับลูกปืนนิดหน่อยนะครับเคาะเข้าไปนะครับ
กติแกนถังด้านในจะไม่ต้องถอดออกนะครับถ้าเกิดถ้ารับลูกปืนเก่าถอดออกง่ายๆนะครับแต่ในกรณีของผมวันนี้ถอดยากนะครับก็เลยต้องถอดแกนออกแล้วก็หลังจากที่เราใส่แก้ไขเรียบร้อยแล้วก็กรอบกลับกับถังด้านในขันน็อตให้แน่นนะครับเพราะว่าถ้าน็อตหลวมแล้วก็เรื่องใหญ่นะครับของมันหนักถอดยากทำทีเดียวให้ดีเลยนะครับแล้วก็เอาโซนิกไปฉีดที่แกนด้านนอกแล้วก็ที่ลูกปืนทั้งด้านนอกด้านในนะครับเพื่อกันสนิมด้วยแล้วก็หล่อลื่นในการใส่ด้วยนะครับจากนั้นก็ยกใส่ได้เลยนะครับน่าจะใส่ง่ายขึ้นเพราะว่าเราขัดสนิมออกหมดแล้วนะครับก็ลูกปืนก็ใหม่ด้วยครับแต่อย่าลืมใส่ลูกยางกันน้ำซึมนะครับถ้าไม่มีลูกยางกันน้ำซึมจากทางด้านในมาถึงตลับลูกปืนนะครับสนิมจะเป็นสนิมภายในอาทิตย์2 อาทิตย์ก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับเพราะว่ามันหนักมากนะครับผมว่าถ้าจ้างเขาทำเนี่ย 3,500 เนี่ยมันก็ไม่แพงนะครับถ้าไม่มีจิตใจเป็นช่างจริงๆเนี่ยผมว่าจ้างดีกว่านะครับมันเหนื่อยมากนะครับหลังจากนั้นขันน็อตของถังนอกนะครับถังเก็บน้ำระหว่างด้านหน้าและด้านหลังฮะจะมีน็อตอยู่ประมาณ20 จุดนะครับที่ต้องขันนะครับขันให้แน่นเลยนะครับนี่ครับน็อตเยอะมากใช้ค้อนยางเคาะแกนจับสายพานกับแกนถังนะครับแล้วก็ขันน็อตให้แน่นเลยนะครับตัวนี้ก็ถ้าไม่แน่นก็จะหลุดบ่อยๆนะครับต้องขันให้แน่นเลยนะครับหลุดแล้วก็ต้องลำบากอีกนะครับงานซ่อมเครื่องซักผ้าเป็นงานใหญ่นะครับนี่ก็พร้อมที่จะประกอบกับตัวถังแล้วนะครับใส่จกสปริงเข้าไปก่อนนะครับต้องใช้คน3 คนนะครับนี่ครับร้อยจกสปริงในรูนะครับรูด้านซ้ายก่อนนะครับด้านซ้ายเสร็จก็ด้านขวานะครับนี่ด้านขวานะครับต้องใช้ไขควงช่วยงัดนะครับไม่งั้นนะใช้นิ้วแล้วก็ถ้าเกิดพลาดท่าไปหนีบนิ้วเข้าแล้วก็เจ็บหลายวันเลยนะครับยึดชุกสปริงเสร็จก็ประกอบคัตเตอร์เวทได้เลยนะครับใส่คัตเตอร์เวทแล้วก็เอาแหวนล็อกกันหลุดด้วยนะครับแล้วก็น็อตขันนะครับขันให้แน่นเลยนะครับที่เห็นอยู่เนี่ยมีน็อต3 ตัวมาจากโรงงานก็ให้น็อตแค่3 ตัวนะครับสงสัยอีกตัวหนึ่งเผื่อไว้ลิ่มพลาสติกหลวมจะได้ขยับได้นะครับนี่ครับเอาแหวนยังไม่อยู่ในร่องในรอยก็ต้องเคาะให้ดีแล้วก็ขันอีกทีนะครับตัวคัตเตอร์เวทเนี่ยผมว่าหนักน่าจะเกิน20 กิโลนะครับถังก็น่าจะประมาณ 4-50 โลเพราะว่ารวม 6-70 โลนะครับเนี่ยทั้งคัตเตอร์เวทแล้วก็ถังนอกนะครับเสร็จแล้วยึดโชคกับถังเก็บน้ำนะครับเอาโชคด้านซ้ายก่อนนะครับต้องมีคนช่วยกดข้างบนนะครับกดเสร็จแล้วก็ใส่ลิ่มพลาสติกเข้าไปเลยนะครับใช้ค้อนยางทุบเข้าไปนะครับอะไรลองหน่อยนะครับเพราะว่าค้อนลิ่มเนี่ยถ้าเกิดเสียเนี่ยไม่รู้จะหาซื้อได้ที่ไหนจากนั้นยึดท่อระบายน้ำทิ้งกับถังนอกให้เรียบร้อยนะครับดูให้ดีรัดสายให้แน่นนะครับถ้ารั่วแล้วก็เรื่องใหญ่นะครับเครื่องซักผ้าของใหญ่นะครับไม่ใช่ของเล็กของหนักด้วยนะครับแน่นเลยนะครับทุกขั้นตอนต้องรอบคอบนะครับไม่รอบคอบจะลำบากที่หลักนะครับเสร็จแล้วก็ประกอบเทอร์โมสแตทกับถังนะครับก็ใส่น้ำยาล้างจานหน่อยเพื่อให้ลื่นนะครับจะได้ใส่ง่ายๆนะครับหมุนนิดหน่อยนะครับอันนี้ต้องดูดีๆนะครับใส่ยากนะครับอันนี้บางทียางมันไม่ได้เข้าไปข้างในหมดเนี่ยอาจจะทำให้รั่วได้นะครับเสร็จแล้วก็ประกอบท่อแรงดันน้ำนะครับเพื่อควบคุมระดับน้ำในถังนะครับไว้สักครึ่งถังกับเต็มถังนะครับท่องไว้เลยนะครับทุกจุดห้ามรั่วนะครับต้องรอบคอบนะครับรั่วแล้วก็เรื่องใหญ่นะครับพยายามทำทีเดียวนะครับก่อนจะประกอบก่อนจะปิดฝาหลังนะครับไม่งั้นลำบากนะครับ
ผมทุกครั้งผมตรวจและตรวจอีกนะครับนี่ท่อน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับอยู่ด้านบนสุดนะครับอันนี้รั่วคงไม่เป็นไรเพราะอยู่ข้างบนแต่ว่าไม่รั่วจะดีกว่านะครับมันจะมีล็อกอยู่นะครับต้องดูดีๆนะครับถ้าไม่เข้าล็อกก็รั่วนะครับเสร็จแล้วก็ไปประกอบท่อน้ำกับผงซักฟอกนะครับน้ำกับผงซักฟอกจะเข้าทางนี้นะครับด้านขวามือของถังนะครับก็อยู่บนอยู่นะครับแต่ไม่บนสุดนะครับก็ไม่ควรจะรั่วนะครับถ้ารั่วเดี๋ยวไปน้ำไปโดนมอเตอร์ก็เรื่องอื่นเองนะครับมอเตอร์ช็อตก็เรื่องใหญ่นะครับทิ้งเลยนะครับถ้ามอเตอร์ช็อตนะครับซ่อมไม่คุ้มนะครับมอเตอร์นี่ก็ทนนะครับ23 ปียังไม่เสียเลยนะครับเครื่องรุ่นนี้เมื่อ23 ปีที่แล้ว 17,500 นะครับแต่เดี๋ยวนี้เครื่องซักผ้าเนี่ยจะถูกแล้วนะครับฝาหน้าก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 12,000 ก็ซื้อได้เลยนะครับฝาบน 7-8 พันก็ซื้อได้เลยนะครับแล้วก็มอเตอร์ไปประกอบได้เลยนะครับมอเตอร์เนี่ยก็หนัก10 กว่าโลแน่นอนนะครับหนักแล้วก็ใส่ย่ามเหมือนกันนะครับระวังหลังนะครับต้องมีซัพพอร์ตยึดมอเตอร์4 จุดนะครับใส่ยากนะครับกว่าจะเข้า4 จุดได้แล้วก็มีจะขันน็อตกลับเข้าไป2 จุดนะครับด้านหน้านะครับคือด้านหลังของถังนะครับ2 จุดแต่ก็ไม่เคยหลุดนะครับ23 ปีก็ยังอยู่ดีอาจจะเป็นเพราะสายพานรัดแน่นก็ได้นะครับเสร็จแล้วก็ประกอบสายให้เรียบร้อยนะครับเสียบสายทุกอย่างให้เรียบร้อยให้เหมือนเดิมกับตอนที่ถอดนะครับคือถ้าเกิดว่าก่อนจะถอดเนี่ยก็ควรจะมาร์กให้ดีนะครับใส่ผิดก็อาจจะเครื่องอาจจะไม่ทำงานนะครับก็มีท่อสายกราวนะครับสายกราวมาจากถังแล้วก็จากมอเตอร์แล้วก็จากกดลวดทำความร้อนนะครับจะมี3 สายนะครับคือยังไงก็พยายามต่อสายดินไว้นะครับถ้าไม่ต่อช็อตแล้วก็น่าจะมีปัญหาเพราะว่าน้ำกับไฟฟ้าเนี่ยมันของคู่กันนะครับมันจะเป็นตัวนำไปถึงตัวเราได้เลยเพราะนั้นอย่าประมาทนะครับสายทุกสายก็ฉีดโซแนคที่ข้อต่อให้เรียบร้อยนะครับกันสนิมนะครับถ้าเป็นสนิมก็ต้องถอดฝาหลังก็ลำบากก็เพื่อไม่ประมาทนะครับเพราะว่าอย่างน้อยก็ให้มันจะเกิดฝาหลังสักครั้งนึงก็เกิดจากลูกปืนมันเสียนะครับอย่าให้เกิดจากสาเหตุอื่นเลยนะครับพอลูกปืนเนี่ยตลับลูกปืน2 ปียังไงก็ต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่าผมใช้มา23 ปีก็น่าจะ10 กว่าครั้งแล้วมั้งฮะเปลี่ยนลูกปืนเสร็จแล้วก็ไปรัดยางปุ่มกันรั่วด้านหน้าให้เรียบร้อยนะครับถ้ารัดไม่ดีอาจจะทำให้น้ำท่วมไปโดนมอเตอร์ก็ได้นะครับทำให้มอเตอร์เสียได้นะครับเนี่ยใส่เข้าไปทำไงให้แน่นอันนี้ไม่ถึงก็ทำไงนี่ไม่ถึงเห็นไหมก็อย่างนี้กดเข้าไปโอเคนั่นแล้วรัดด้านหน้าเรียบร้อยก็ไปประกอบสายพานนะครับแล้วก็ลองเครื่องดูนะครับนี่ครับเสียงเบากว่าเดิมเยอะเลยนะครับเยอะไหมตอนซื้อใหม่ๆก็เสียงไม่ได้เบากว่านี้สักเท่าไหร่นะครับนี่ครับสภาพของสายพานเพราะว่าผมต้องตัดสินใจไปซื้อมาเปลี่ยนใหม่เลยดีกว่านะครับเปิดหาได้ครับผมหาได้นะครับเนี่ยราคา850 บาทนะครับของเก่ามันก็ยืดเลยนะครับน่าจะยืดสัก5 มิลได้นะครับนี่ของใหม่นะครับแต่เบอร์เดิมนะครับเบอร์เดิมก็เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่า23 ปีของเก่ามันจะขาดเมื่อไหร่ตัดสินใจไปซื้อใหม่ดีกว่าก็
ยังไงถ้าขาดก็อาจจะทำเป็นอะไหล่ก็ได้นะครับหายากนะครับผมหาอยู่หลายชั่วโมงนะครับกว่าจะได้นะครับหลายล้านครับเป็น10 ล้านเลยนะครับจัดสายพานให้ดีให้อยู่กลางๆของแกนหมุนนะครับทั้งมอเตอร์และรับสายพานนะครับก่อนจะปิดฝาหลังก็ตรวจทุกอย่างให้เรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งนะครับการข้อผิดพลาดนะครับเพราะว่าการปิดฝาหลังอย่างไรก็ต้องใช้คน2 คนนะครับก็ต้องระวังนะครับหนีบนิ้วมือนิ้วเท้านี่เจ็บหลายวันเลยนะครับก็ของมันหนักนะครับเสร็จแล้วก็ขันน็อตให้เรียบร้อยปิดที่ล็อกโชคข้างบนโชคสปริงนะครับไม่ให้หลุดนะครับจะมีที่กันหลุดโชคสปริงด้านบนนะครับถ้าหลุดแล้วเรื่องใหญ่นะครับพังเลยนะครับถ้าหลุดเพราะว่าของมันหนักนะครับเสร็จแล้วก็ล็อกทางน้ำเข้ากับสายไฟนะครับขันฝาด้านข้างให้เรียบร้อยนะครับทั้ง2 ด้านเลยนะครับเสร็จแล้วก็ขันด้านหลังนะครับเราจะก็ปิดฝาบนมีน็อต2 ตัวนะครับน็อต2 ตัวซ้ายขวาหลังจากนั้นเช็คทางน้ำเข้าว่ามีขยะติดอยู่หรือเปล่าครับนี่ขยะเต็มเลยนะครับเห็นไหมครับก็ไปล้างครับล้างให้เรียบร้อยเดี๋ยวน้ำจะไม่ไหลเนี่ยครับล้างเสร็จแล้วครับใส่เข้าไปใหม่นะครับอันนี้ต้องถอดเช็คบ่อยๆนะครับบางทีน้ำถ้ามีขยะไปอุดตันก็น้ำจะไม่ไหลนะครับแต่ว่าถ้าเราไม่ใส่ตัวนี้ไปเนี่ยมันก็จะไปตันที่ทางน้ำออกจะไปค้างที่ทางน้ำออกทำให้ดูดน้ำออกไม่ได้นะครับนี่ครับเสียงเบาขึ้นเยอะเลยนะครับเหมือนของใหม่เลยนะครับถึงแม้ว่าตัวถังจะเก่านะครับเห็นไหมครับปั่นแรงก็ไม่ดังเท่าไหร่นะครับถือว่าน่าพอใจนะครับถ้าท่านชอบคลิปนี้โปรดกดไลค์ถ้าท่านคิดว่าคลิปนี้พอมีประโยชน์กับคนที่ท่านรักและคนที่ท่านหวังดีโปรดกดแชร์และถ้าท่านคิดว่าช่องนี้พอมีประโยชน์กับชีวิตท่านบ้างโปรดกดติดตามได้เลยนะครับ